เบื้องต้นเนี่ยทุกคนควรที่จะต้องมีเลยแบบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีเยอะอะไรเงี้ยสำหรับมือใหม่ฝึกเริ่มจริงๆเนี่ยเจแนะนำให้ซื้อแปรงเหล่านี้นะคะสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะพบกับเจอาอีกแล้วนะคะตอนนี้จริงๆเจอากำลังทำลุค how to แต่งหน้านะสำหรับลุคอื่นๆอยู่นะคะแต่ว่าก็พอดีวันก่อนมีลูกเพจนะคะใน Facebook นะคะถามคำถามเจ๊มาว่าเจ๊คะแปรงที่ must have สำหรับคนที่แบบเป็นกำลังแต่งหน้าอะไรเงี้ยที่ต้องมีคืออะไรบ้างนะคะวันนี้นะคะเจ๊ก็ลิสต์มาให้ดูแล้วเนาะต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนว่าแปรงเจ๊อาจจะแบบว่าเปื้อนนิดนึงเพราะเจ๊ไม่ได้ทำความสะอาดนะอันนี้คือเรียลจริงๆนะคะแล้วก็เป็นแปรงที่จากประสบการณ์เจ๊คิดว่าเบื้องต้นเนี่ยทุกคนควรที่จะต้องมีเลยแบบเอาแบบเบสิกนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีเยอะอะไรเงี้ยสำหรับมือใหม่ฝึกเริ่มจริงๆเนี่ยเจ๊แนะนำให้ซื้อแปรงเหล่านี้นะคะแปรงที่1นะคะก็คือเป็นแปรงทาแป้งนะอันนี้คือเราไม่พูดถึงรองพื้นเลยต่างๆเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีแปรงทารองพื้นก็ไม่เป็นไรไงเราก็สามารถใช้มือได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดจะเพิ่มออปชันนิดนึงว่าอยากใช้แปรงทารองพื้นก็ใช้ได้นะคะหรือว่าจะใช้เป็นฟองน้ำรูปไข่ก็ใช้ได้นะคะอย่างแปรงทารองพื้นตัวนี้นะคะก็เป็นแบรนด์ของเจ๊เองเนาะตอนนี้ยังมีโปรอยู่ก็คือ89 บาทคุณบอกก่อนนะคะแต่ว่าถ้ามือใหม่ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้คือเสริมให้นะคะส่วนที่ must have อันดับที่1เลยที่ต้องมีเลยก็คือจะเป็นแปรงทาแป้งนะคะแปรงลงแป้งไม่ว่าจะเป็นแปรงลงแป้งฝุ่นนะคะหรือว่าจะเป็นแปรงลงแป้งผสมรองพื้นอะไรต่างๆก็ใช้แปรงที่มันเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะเหมาะสำหรับเป็นแปรงที่จะลงแป้งทุกคนดูนะนี่นะคะแอบอายนิดนึงนะเพราะว่ามันเปื้อนนะคะอันนี้นะคะ must have อันดับที่1เลยนะคะต้องแปรงทาแป้งนะจ๊ะต่อไปลำดับที่2นะคะหลังจากที่เราทาแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปปัดแก้มนะอันนี้คือวิธีเบสิกที่สุดคงยังไม่มีใครฝึกเชดดิ้งก็ไปปัดแก้มก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแปรงปัดแก้มทุกคนแปรงนะคะอันนี้เป็นแปรงปัดแก้มของเจเองซึ่งเจใช้มาหลายปีมากแล้วนะคะลืมบอกเมื่อกี้แปรงทาแป้งของเจจะใช้เป็น Real Technique กับยี่ห้อ Sigma นะคะซึ่งมันนานมากแล้วนะคะแต่ว่าให้ทุกคนดูลักษณะของพุ่มแปรงแล้วกันว่ามันจะเป็นแปรงลงแป้งเนี่ยจะมีพุ่มๆแบบนี้นะคะส่วนแปรงปัดแก้มนะคะแปรงปัดแก้มเนี่ยสังเกตที่หัวมันนะมันจะเป็นแบนๆนิดนึงเพราะว่าเวลาเราใช้แบนๆเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแบบนี้ได้ทุกคนเนี่ยแปรงปัดแก้มก็คือจะเล็กหน่อยเล็กกว่าแปรงทาแป้งนะคะแล้วมันก็จะแบบพุ่มเล็กกว่าทุกคนเห็นไหมคะจะสั้นจะยาวคืออะไรได้หมดแต่ว่าต้องเป็นทรงนี้นะคะทรงนี้นะโอเคนะคะหลังจากแปรงปัดแก้มเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปกันต่อที่ดินสอเขียนคิ้วมันมีแปรงแถมอยู่แล้วก็ไม่ต้องไงนะคะแล้วก็จะเป็นแปรงอีกอันนึงคือแปรงทาอายแชโดว์คือทุกคนควรต้องมี1อันนะคะแบบที่เจเล็กคอมเมนต์ก็คือแบบแบนๆแบบนี้ทุกคนดูแบนๆแบบนี้นะคะเพราะว่าอะไรนะคะมันสามารถที่จะทาแบบอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็ใต้ตาได้นะคะทุกคนก็ไม่ต้องไปลงทุนซื้ออะไรหลายอย่างแต่กรณีถ้าจะแบบว่า full option อะไรเงี้ยต้องมีแปรงพุ่งเพื่อคอยเบลนให้เนื้อมันเนียนแต่ว่าเบื้องต้นนะใช้อันนี้ผสมผสานกับมือก็โอเคแล้วนะสำหรับเจคิดว่านะอย่างอื่นเนาะมันไม่น่ามีแล้วนะจริงๆมือใหม่จริงๆที่เจแนะนำเลยนะเอาจริงก็คือจะมีแปรงทาแป้งนะคะแบบนี้นะคะเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีแปรงปัดแก้มนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีแปรงทาอายแชโดว์แบนๆแบบนี้นะคะนี่แค่นั้นเลยนะคะในความคิดของเจนะถ้าจะเอาแบบ full option ทุกคนฟังให้ดีนะเดี๋ยวเจจะแนะนำแปรงที่เจใช้ประจำนะคะประจำเลยจริงๆในการแต่งหน้าซะส่วนใหญ่เนี่ยให้ทุกคนได้ดูกันเนาะนะคะว่าเจใช้แปรงอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วว่าเราก็พวกแปรงเบสิกพวกนี้นะคะอย่างพวกอายแชโดว์อย่างเงี้ยแปรงทาอายแชโดว์แบบเนี้ยมันซื้อมาได้เป็นเซตอยู่แล้วทุกคนก็ซื้อเป็นเซตเริ่มต้นได้นะคะขอให้เริ่มมีอันแบนๆแบบนี้ก็โอเคแล้วเนาะนะส่วนแปรงอื่นๆใหญ่ๆเขาจะขายเดี่ยวเนาะนะคะโอเคตอนนี้นะเดี๋ยวเจ๊จะมาเริ่มก่อนว่าถ้าแบบจะแต่งหน้าให้มันแบบ full option เป็นมืออาชีพขึ้นมานิดนึงให้มันดูเนี้ยบขึ้นมานิดนึงจะต้องใช้แปรงอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันทุกคนสำหรับมืออาชีพเลยนะคะในการทาบำรุงสกินแคร์นะคะสเต็ปแรกเนาะบำรุงสกินแคร์นะคะทาเมคอัพเบสอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาลงรองพื้นใช่ไหมบางคนอาจจะใช้มือนะคะแต่ว่าถ้าจะเลือกนะคะจริงๆแปรงมันมีหลายแบบมากแต่แปรงที่เจ๊นิยมใช้แล้วก็ถนัดใช้มากที่สุดก็คือจะเป็นแปรงหัวมนๆแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นแปรงทารองพื้นนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ของ JR เองนะคะตัวนี้คือเจ๊ขายอยู่89 บาทแต่ว่าถ้าคุณจะใช้ของยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะมันจะมีหลากหลายแบบนะแบบแฟลตแบบนี้ก็ได้เห็นไหมหัวมันจะแบนๆแบบนี้หัวมันจะแฟลตแบบนี้นะคะบางอันคือมันนิ่มแล้วมันก็ขนหลุดอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมาะเจ๊ก็เลยทำมาใช้เองขายเองซะเลยนะคะก็คือตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งคือ Real Technique นะคะอันก็ใช้ดีมากนะคะมันจะมีแค่ไม่กี่แบรนด์นะที่ทำหัวแบบนี้นะคะมนๆแบบนี้วน
นะคะอันนี้คือแปรงทารองพื้นนะคะอันที่2คือถ้าคนบอกว่าไม่ถนัดแปรงนะคะก็ใช้เป็นฟองน้ำลูกไข่แบบนี้ได้นะคะแต่ฟองน้ำลูกไข่ก็คือต้องเอาไปชุบน้ำก่อนแล้วบีบให้หมาดนะแล้วค่อยมาลงแบบนั้นจะดีกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้หน้าเป็นคราบแต่ส่วนข้อดีของแปรงก็คือเวลาเกลี่ยแล้วอะรองพื้นมันก็จะเนียบติดกับหน้าไปเลยนะคะเหมือนวันนี้ที่เจ๊ใช้ลุคเนี้ยก็คือเจ๊ใช้แปรงทารองพื้นแล้วถ้าคนดูเจ๊แต่งหน้าไลฟ์คือทุกคนจะเห็นว่าเจ๊ใช้แบบอย่างเงี้ยตลอดเลยนะเพราะมันเป็นสิ่งที่เจ๊ถนัดไปแล้วมันก็จะมีฟองน้ำอื่นๆอีกมากมายนะแต่ว่าเจ๊อธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าคุณจะเลือกแปรงหรือฟองน้ำแบบไหนก็ได้นะคะแปรงอันดับที่2นะคะที่ต้องมีเลยนะคะก็คือเป็นแปรงทาแป้งนะคะเหมือนที่ทุกคนรู้เลยมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะหัวมันก็จะมนๆแบบนี้นะคะแปรงอันดับที่3นะคะที่ต้องมีเลยก็คือเป็นแปรงเชดดิ้งนะคะซึ่งแปรงเชดดิ้งเนี่ยที่เจ๊ใช้อยู่อ่ะจริงๆมันมีหลายทรงมากทั่วมันจะมีทรงต่างๆนานาเยอะแยะแต่ว่าเจ๊เลือกใช้แบบพุ่มๆแบบนี้นะคะแปรงแบบนี้มันคือแปรงปัดแก้มแบบพุ่มนะแต่ว่าเจ๊เอามาใช้ปัดเชดดิ้งนะคะซึ่งแล้วแต่ความชอบของเราบางทีก็จะใช้แบบสามเหลี่ยมแบบคัดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะถ้าเราเชดดิ้งเป็นแปรงอะไรก็ใช้ได้นะคะอันนี้คือเจ๊บอกสเต็ปก่อนนะคะก็แปรงทาแป้งแล้วก็แปรงเชดดิ้งถูกไหมนะเชดดิ้งคือเราจะไม่นิยมใช้แปรงที่มันใหญ่มากเพราะว่าถ้าแปรงใหญ่เกินไปเนี่ยเชดดิ้งมันจะเกินพื้นที่แล้วมันจะทำให้หน้าเราดูแบบมันไม่ได้อะมันจะใช้ไม่ได้เลยนะคะก็คือใช้ให้มันแบบไซส์เล็กๆพอดีแบบนี้นะคะแปรงเชดดิ้งเสร็จแล้วก็ต้องมาดูเป็นแปรงปัดแก้มทุกคนนี่นะคะแปรงปัดแก้มกับแปรงเชดดิ้งมันจะคล้ายๆกันจริงๆมันคือแปรงปัดแก้มทั้งคู่นะแต่ว่าความหนาของมันจะไม่เหมือนกันไหมเจ๊ถึงเลือกตัวที่มันหนากว่าเนี่ยมาใช้เป็นปัดเชดดิ้งนะคะปัดอะไรอย่างเงี้ยบอนเซอร์อะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยเจ๊จะเอาไว้ปัดแก้มแปรงปัดแก้มคือจะแบนๆนิดนึงนะคะจะทรงแบนๆแบบนี้นะคะโอเคนะหลังจากนั้นก็จะเป็นแปรงปัดไฮไลท์ที่หน้านะคะแปรงไฮไลท์ที่หน้าเนี่ยอันเนี้ยเจ๊ก็จะใช้แบบเป็นลูกไข่เล็กๆแบบนี้เพราะว่ามันจะเหมาะกับบริเวณที่เราต้องการจะลงอะไรอย่างนี้นะคะแบบนี้นึกออกไหมนะคะอันนี้คือส่วนเป็นของแปรงไฮไลท์แต่มันจะมีหลายแบบมากนะแบบไม้กวาดแบบอะไรก็มีซึ่งจริงๆเจ๊มีเยอะมากไว้เจ๊ค่อยมาแบบรีวิวแบบฟูลออปชั่นอย่างนี้วันนี้คือเจ๊เอาแบบที่เจ๊ใช้จริงๆมาให้ทุกคนดูนะเพราะเจ๊รู้สึกว่ามันใช้ง่ายมันเอาไปแอพพลายอะไรก็ได้นะคะแบบนี้นะสำหรับแปรงทาอายแชโดว์ของเจ๊นะที่เจ๊จะแนะนำให้พวกเราทุกคนอันแรกเลยก็คือแปรงแบนๆแบบนี้นะคะนี่นะคะเป็นแบนๆแบบนี้นะคะเอาไว้แบบปัดอายแชโดว์ปกตินะคะแต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้แบบ full option จริงๆเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มมาก็คือเป็นแปรงหัวมนแบบนี้ทุกคนมันจะช่วยได้หลายเรื่องนะอันนี้อย่างเช่นหัวมนแบบนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเชดดิ้งจมูกค่ะแบบนี้นะอันนี้ของ Real Technique ถ้าซื้อ Real Technique ก็จะได้เกือบครบทุกอย่างเลยแล้วก็ดีด้วยนะคะอันนี้นะคะคือเชดดิ้งจมูกหรือว่าจะแบบเชดดิ้งบริเวณนี้หรือเกลี่ยอายแชโดว์ก็ได้นะคะแบบนี้ได้หมดนะอันนี้เป็นหัวกลมๆแบบนี้นะทุกคนดูหลังจากนั้นเราก็มาต่อกันที่แปรงเป็นพุ่มๆนะคะแปรงแบบเอาไว้แบบเบลนแบบเป็นพุ่มๆอะไรอย่างนี้นะคะเจ๊จะมี2แบบนะคะก็คือจะเป็นพุ่มแบบพุ่มกลมๆเลยกับพุ่มแบนๆนะคะไอ้พุ่มแบนๆเนี่ยก็จะเอาไว้เบนแบบเบสิกทั่วไปนะคะก็คือแต่อันนี้จะเอาไว้เบลนแบบภาพรวมอะไรเงี้ยเพื่อให้มันละมุนฟุ้งจริงๆเราเลือกอันใดอันหนึ่งก็พอนะคะมันขึ้นอยู่กับความถนัดของคนนะก็คือมันจะเป็นแปรงแบบใหญ่ๆบานๆฟูๆแบบนี้นิดนึงนะคะถ้าเทียบกับแปรงอื่นๆเนาะหลังจากนั้นนะคะก็มาในส่วนของแปรงแบนๆอันเล็กแบบนี้ควรจะมีไว้เพื่ออะไรนะคะควรจะมีไว้เพื่อเวลาเราลงไฮไลท์ไงทุกคนเนี่ยหัวตานะคะตรงนี้นะคะอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะเหมาะนะคะสำหรับการลงไฮไลท์แบนๆแบบนี้โอเคนะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นแปรงสำหรับปัดคิ้วนะคะอันนี้ก็คือควรมีนะราคามันไม่แพงมากก็เอาไว้ปัดคิ้วสำหรับปัดให้มันเก๋ๆนิดนึงมันคิ้วตั้งติดกาวอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาเขียนคิ้วดินสอบางยี่ห้อเขาไม่มีแถมอันนี้ก็คือควรจะมีไว้นะคะแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าอายไลเนอร์เนาะบางทีมันจะมีอายไลเนอร์รูปแบบเจลอะไรอย่างนี้นะคะเจ๊ก็แนะนำให้ทุกคนแบบมีแบบเนี้ยติดไว้นะคะก็คือจะเป็นแบบหัวแปรงแบบนี้เอาไว้กรีดอายไลเนอร์แบบเนื้อครีมเจลอะไรอย่างนี้นะหรือว่าเราสามารถเอามาปาดเขียนคิ้วได้ด้วยนะคะจริงๆมันคือที่ปาดเขียนคิ้วแหละแต่ว่าถ้าเป็นแบบกรีดอายไลเนอร์เจลมันจะบางนิดนึงซึ่งเราสามารถเลือกได้นะคะเอาให้มันเหมาะกับดวงตาเราได้แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้เจ๊ซื้อมาสำหรับแบบเขียนคิ้วเลยแหละเพราะว่ามันจะเป็นหัวตัดแบบนี้นะคะจะเอาไว้แบบว่ามากรีดคิ้วนะคะเพื่อให้คิ้วมันคมขึ้นอะไรขึ้นแล้วก็ใช้แบบกับอายแชโดว์ปัดคิ้วนะคะอีกอันนึงอันนี้นะคะจะเป็นแปรงคล้ายๆอันตะเกียบแต่ว่ามันจะแบนแล้วก็สูงกว่าเจ๊จะเอามาไว้เกลี่ยกับคอนซีลเลอร์นะคะเอาไว้มาแบบว่าเก็บงานคิ้วนะคะหรือว่าเก็บงานแบบงานปากที่มันเลอะอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่มันแบนๆแบบนี้นะคะทุกคน
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแปรงทาลิปใช่ไหมทุกคนก็ต้องมีอยู่นะหัวมันจะเป็นแบบหัวมันจะแบบแบนๆแบบนี้ก็เอาไว้เกลี่ยลิปแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะที่เจ๊ใช้อยู่ก็จะมีประมาณเนี้ยทุกคนดูอื่นๆแล้วก็เจ๊ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะถ้าแบบเอาแนวแบบโปรเฟชชั่นอลมากมายแบบก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นทุกคนนึกออกปะนะคะอันนี้ก็เป็นแบบทั้งเบสิกแล้วก็ทั้งแบบที่เจใช้ประจำนะคะให้กับทุกคนดูนะข้อแนะนำในการเลือกแปรงของเจหรอจริงๆแล้วว่าข้อแนะนำในการเลือกแปรงก็คือว่า1คือขนไม่ร่วงนะคะต้องขนไม่ร่วงเลยนะคะแปรงเนี่ยนะคะเวลาเราแต่งหน้าเวลาขนร่วงแล้วมันหน้าแบบน่ารำคาญแล้วทำให้เมคอัพเราเสียหายได้นะในเรื่องของราคามันไม่เกี่ยวนะคะเอาแบบขอให้เลือกที่แบบขนไม่ร่วงนะคะเอานุ่มไม่ทิ่มแทงที่หน้าให้มันเจ็บอย่างเงี้ยเพราะแปรงบางอันคือมันเจ็บจริงนะแพงก็มีเจ็บนะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกให้เหมาะสมนะคะแล้วก็เลือกแปรงให้เหมาะสมกับสภาพลูกตาหรือว่าอะไรของเรานิดนึงเลยอย่างเงี้ยลูกโครงหน้าเพราะว่าบางทีอย่างแปรงอายแชโดว์อย่างเงี้ยบางคนซื้ออันใหญ่มาเป็นพุ่มเหมือนที่เจ๊บอกเลยแต่แบบตาตัวเองมันนิดเดียวมันก็ไม่เหมาะกับการใช้แบบพุ่มไงก็เหมาะกับการใช้แปรงแบนๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นค่อยๆเริ่มซื้อสะสมทีละอัน2 อันก็ได้ไม่ต้องโผงผางซื้อทีเดียวนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำความสะอาดจริงๆเจ๊แนะนำให้ทำความสะอาดแปรงแต่เจ๊เอาจริงเจ๊ก็แบบแอบเทเลหลายเดือนครั้งอะไรเงี้ยไม่ดีเลยอ่ะจริงๆถ้าจะให้ดีคือแบบ2 สัปดาห์ครั้งอะไรเงี้ยก็ควรทำความสะอาดนะเดี๋ยวไว้ครั้งต่อๆไปค่อยมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดแปรงแล้วกันเนาะวันนี้เอาแบบคร่าวๆแบบนี้ไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็คือคอมเมนต์มาเลยนะคะทุกอย่างถามได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปตอบให้นะคะโอเคนะยังไงเจ๊ก็ฝากติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะอยากรู้อยากทราบอะไรก็คือถามมาเจ๊จะพยายามทำคลิปที่เป็นคำตอบให้ทุกคนเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณเจ้าของคำถามด้วยนะคะที่ทำให้เจ๊มีไอเดียในการมาแนะนำแปรงในวันนี้เพราะว่าตอนนี้คือเจ๊ก็แบบว่าด้วยความตันไงไม่รู้จะไปต่อยังไงไม่รู้ว่าลูกเพจอยากรู้อะไรนะคะก็เลยทำคลิปแนวนี้ให้นะก็เป็นคลิปถามตอบก็แล้วกันเนาะคลิปนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้เจ๊ลาไปก่อนนะทุกคนอาจจะมาไวไปไวนิดนึงเดี๋ยวเจ๊จะถ่ายรวมให้นะคะว่าสรุปแล้วแปรงที่เจ๊ใช้มันหน้าตายังไงบ้างอีกทีนึงนะคะอย่าลืมกดสับตะไคร้ให้เจ๊ด้วยนะคะ I love you สุดๆเลยนะคะไปแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบาย